เฮ้ยโอ้เจ้าของหนาวเขาอี้ถูกแป้งแมววะเนี่ยโอ้โหตายน่าเกลียดเลยวะนั่งอยู่ไปเอาเก้าอี้ตัวอื่นเขาอยากตีแป้งจะคิวขึ้นอ่ะถ้าแป้งไม่จะคิวขึ้นแสดงว่าแรงมันสุกเลยมันสุก ถูกบอกให้รับอะไรรับพี่ไก่ รับพี่ไก่มาด้วย รักเหรอได้จัดมาเลย เต็ม มาจากพี่ไก่จะแบบปักแป้งใช้โป๊กเกอร์ของอะไรอยู่ใช้โป๊กเกอร์ของอะไร ใช้ XM ค่ะ XM ใช่ค่ะ สเปค คือแล้วพี่ จริงเหรอแสดงว่าหาว้าวตายเลยนี่ครับนี่ครับไปแล้วฮะรีบเริ่มละรีบเลยเดี๋ยวมันก็ถึงแล้วดูชั่วโมงเลยใหญ่เกมนานเกินเกมโอ้ผมจะไป90แบบแค่20โอ้ชั่วโมงเลยนะเกมของแกหมดต้นเล็กติดเกมนะเหนียวกันอ่ะบอกแล้วลงทีแรกเชื่อให้ลงเขานี้เชื่อที่วอร์ก่อนเลยวอร์เขาที่บอกว่าเขาเป็นหนักของลูกที่หนักของลูกเกมแรกตายหาเลยอ๋อที่ได้กี่เกมต่อเบิร์ดหมดแรงเลยจีโตนี่ออกมากินน้ำก่อนก็ได้นะออกมากินน้ำก่อนให้เบิร์ดตีไปก่อนแล้วก็ให้ขับเข้าใหม่ใครแกงเบิร์ดวะของเราพี่ไก่
อ้ยดีไม่ไปชนอากาศ
ให้กำลังใจน้องว่าสวัสดีครับ เหนื่อยนิดหน่อยแล้วก็ปล่อยโตใหญ่เลยนี่ไม่ถ่ายวิดีโอไว้ก็แบบลงไปลงทีวีก่อนลงก่อนเราแล้วยกแบ็คแบตีเด็กตีเมื่อกี้เหมือนหลับอยู่เลย
เป็นไร ตีอย่างนี้อ่ะ เบียร์กระป๋องเท่าไหร่ 37 37 37 187เนาะโอ้ยแบมเป็นหมาเหรอโอ้บอกเดี๋ยวรอแป๊บน้องใช่เหรอไม่ใช่หรอกโอ้ไม่บอสบอกไอ้เนี่ยบอกว่ากันลูกแล้วจะบอกว่าหาแบมมีแมวโอ้โหหาแบมมีแมวได้อ๋อมันเป็นไก่เนี่ย เก็บลงเลยพีทมาพีท2 เกมไหมยัง ต่อเหรอขอก็ต่อนี่โดนเบียร์4 กระป๋อง7 คูณ 4 นะ 42กับค่าตีของโล150ของหมอเพราะว่าหมอตีน้อย150บวก120กับ200เขาไม่บวกกันเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เท่าไหร่ เบียร์อะไรต่าง 37 37คูณ 4เท่ากับบ วก